สวัสดีครับอธิวัตรกระถางปูนก็จะพามาทำกระถางปูนที่ได้จากแบบพลาสติกที่มีทรงสูงแล้วก็มีลวดลายเหมือนขั้นบันไดสำหรับลวดลายในครั้งนี้ก็จะใช้ปูนโฟมในการดึงลวดลายเมื่อเราได้แบบพลาสติกมาผมก็จะมาวัดหาความกว้างและก็ความสูงของตัวกระถางเนื่องจากมีคอมเมนต์เข้ามาอยากจะรู้รายละเอียดแล้วก็การใช้ปูนทรายโฟมจำนวนเท่าไหร่และน้ำหนักมีน้ำหนักกี่กิโลซึ่งผมก็จะได้เพิ่มรายละเอียดขึ้นมาให้ในส่วนนี้สำหรับปูน1ถ้วยก็อยู่ที่550 กรัมแล้วก็ทราย580 กรัมโฟมก็จะอยู่ที่10 กรัมแล้วก็รายละเอียดน้ำหนักผมก็จะตอบในท้ายคลิปวิดีโอว่ากระถางจะอยู่ที่น้ำหนักกี่กิโลเมื่อทำเสร็จเนื่องจากผมไม่มีกิโลใหญ่ในการชั่งสำหรับในการเจาะรูผมก็จะตัดโฟมให้เป็นรูปวงกลมแล้วก็ติดด้วยเทปกาว2 หน้าเพื่อจะแปะให้ติดกับตัวพลาสติกของก้นกระถางเมื่อทำเสร็จเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเจาะรูให้เสียเวลาเพราะบางท่านอาจจะไม่มีอุปกรณ์ในการเจาะก่อนจะนำปูนซีเมนต์มาขึ้นรูปเราก็จะทาด้วยน้ำมันจะเป็นน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันพืชก็ได้เพื่อช่วยให้ปูนกับพลาสติกไม่เกาะยึดติดกันแล้วก็การผสมปูนซีเมนต์ทรายก็จะใช้อัตราส่วน1:1ในการทำก้นกระถางก็จะผสมให้มีความเหลวผมจะผสมเป็นแบบเม็ดแล้วก็ค่อยๆอัดเอาทีละน้อยเพื่อไม่ให้ก้นกระถางมีน้ำเยอะเพราะถ้าเกิดมีน้ำเยอะเราก็จะขึ้นลูกยากสำหรับการผสมปูนซีเมนต์ทรายโฟมผมก็จะผสมในอัตราส่วนปูนซีเมนต์1 ส่วนแล้วก็ทราย1 ส่วนพร้อมกับโฟมอีก3 ส่วนในการผสมปูนซีเมนต์ทรายก็ให้มีความเหลวสักเล็กน้อยเพื่อที่การผสมเวลาเอานำโฟมลงไปก็จะได้ง่ายขึ้นและการผสมโฟมก็ให้สามารถที่จะปั้นได้อย่าให้มีความเหลวมากเพราะการขึ้นรูปเราก็จะขึ้นลำบากเพราะแบบนี้มีลักษณะทรงสูงแล้วก็ไม่มีลวดลายที่จะมายึดเกาะให้ปูนในการขึ้นรูปโอกาสที่ปูนซีเมนต์ที่เราขึ้นรูปก็จะมีการไหลตัวลงค่อนข้างได้ง่ายแล้วก็การขึ้นรูปก็พยายามอัดปูนซีเมนต์ทรายโฟมให้มีความแบนอยู่ที่กะระยะด้วยสายตาก็อยู่ที่ประมาณ1 เซนเพราะเราต้องฉาบด้วยปูนซีเมนต์ทรายอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ผิวของตัวด้านในมีความเรียบในการขึ้นรูปครั้งนี้เราก็สามารถที่จะอัดแรงๆได้ด้วยใช้ฝ่ามือประกบด้านนอกด้วยเพื่อป้องกันการขยับตัวของปูนในส่วนอื่นที่จะไม่ให้ปูนในส่วนที่เราไม่ได้ทำไหลลงสู่ข้างล่างเพราะจะเป็นการยากที่จะในการขึ้นรูปสำหรับปูนปั้นเมื่อทำการขึ้นรูปชั้นแรกเสร็จผมก็จะทำการน็อกปูนเพื่อไม่ให้เสียเวลาในการรอโดยใช้ปูนซีเมนต์ผงมาอัดแล้วก็กดเข้าไปให้แน่นแล้วก็หยุดไว้สักพักเพื่อให้ปูนซีเมนต์ผงดูดเอาน้ำจากปูนที่เราขึ้นรูปออกมาแล้วก็ทำให้ปูนที่เราขึ้นรูปมีการแข็งตัวได้เร็วขึ้นเราก็สามารถที่จะทำการขึ้นรูปในชั้นบนได้อีกไม่ต้องรอ
สำหรับในการขึ้นชั้นบนผมก็จะขึ้นอยู่ที่เว้นระยะห่างปากขอบกระถางอยู่ที่2 เซนเพื่อจะทำการทำขอบของปากกระถางด้วยปูนซีเมนต์ทรายเพื่อจะให้ตัวกระถางมีความแข็งแรงไม่แตกหักเสียหายได้ง่ายในการใช้งานและเมื่อการขึ้นรูปเสร็จเราก็จะปล่อยทิ้งไว้อยู่ที่30 นาทีเพื่อให้ปูนมีการเซตตัวหลังจาก30 นาทีเราก็จะมาตรวจเช็คดูมากดปูนดูถ้าปูนมีการยุบตัวเล็กน้อยก็ถือว่าปูนมีการเซตตัวเราก็สามารถที่จะทำขั้นตอนต่อไปก็คือผสมปูนซีเมนต์ทรายในอัตราส่วน1:1เพื่อที่จะมาทำขอบหรือปากกระถางเพื่อให้ขอบปากกระถางมีความแข็งแรงสำหรับการผสมปูนซีเมนต์ทรายก็ค่อยๆเติมน้ำอย่าเติมน้ำเยอะเพราะเราต้องการที่จะผสมปูนให้แบบปั้นได้เพราะเวลาปูนมีการเซตตัวหรือการคายตัวของน้ำออกจากปูนจะได้ไม่ไปขังอยู่ที่ก้นกระถางเพราะในแบบของเราจะไม่มีการไหลออกของน้ำได้ก็จะทำให้ปูนซีเมนต์ในส่วนนั้นเกิดการยุบตัวและไหลตัวลงไปสู่ข้างล่างก็จะทำให้ขอบเราต้องมาตกแต่งอีกหรือมาขึ้นรูปใหม่สำหรับการขึ้นปูนซีเมนต์ของตัวปากกระถางก็เราก็จะขึ้นปูนซีเมนต์ด้านในมีความสูงจากแบบพลาสติกสักเล็กน้อยเพื่อการตกแต่งในขั้นตอนในการปาดปูนซีเมนต์ก็จะได้ง่ายแล้วก็การฉาบเราก็จะใช้ปูนซีเมนต์ที่เหลือนำมาฉาบเพื่อปิดหน้าผิวเม็ดโฟมในการฉาบก็จะใช้ในการอัดเข้าไปแล้วก็รีดปูนให้บางๆเพื่อจะปิดแค่เม็ดโฟมเพื่อเป็นการลดน้ำหนักของตัวกระถางแล้วก็การขึ้นขอบเราก็จะรีดปูนซีเมนต์ให้เต็มจากนั้นก็จะทำความสะอาดด้วยการใช้แปรงนำมาปัดเอาเศษโฟมออกแล้วก็เศษทรายที่เป็นเม็ดหรือผิวที่ยังไม่เรียบก็จะทำให้กระถางเราดูดีและมีความสวยงามในภายในหลังจากทำความสะอาดเสร็จผมก็จะปล่อยทิ้งไว้อยู่ที่20 นาทีแล้วมาทำการตัดปูนซีเมนต์เพื่อที่จะแต่งปากขอบกระถางให้เสมอในขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนสุดท้ายในการขึ้นปูนซีเมนต์ในการที่ขึ้นกับแบบพลาสติกเมื่อเราแต่งขอบปากกระถางเสร็จเราก็จะนำฟองน้ำมาปาดหน้าเพื่อให้ปูนซีเมนต์มีความเรียบแล้วก็ลบขอบลบคมของตัวปูนซีเมนต์เมื่อเวลาแห้งหลังจากนั้นเราก็จะปล่อยทิ้งไว้1 วันเพื่อที่จะทำการถอดแบบเมื่อผ่านไป1 วันปูนซีเมนต์ก็จะมีการแข็งตัวแล้วก็เราก็จะมาทำการถอดแบบด้วยน้ำร้อนสำหรับน้ำร้อนครั้งนี้ผมใช้ไม่เยอะผมใช้แค่ไม่ถึงครึ่งลิตรเราก็จะสังเกตได้ง่ายในการราดน้ำร้อนลงไปพลาสติกก็จะมีเสียงดังก็คือแบบกับปูนก็หลุดออกจากกันได้ง่ายสำหรับการถอดแบบครั้งนี้ก็ถอดง่ายเนื่องจากแบบพลาสติกเราไม่มีลวดลายมากก็เลยทำให้การถอดแบบก็ง่ายแล้วก็การที่จะดึงหลุมโฟมผมก็จะใช้แปรงลวดในการขัดแล้วก็การขัดก็จะดึงมาด้านเข้าหาตัวก็จะทำให้เราขัดได้ง่ายแล้วก็การขัดก็ต้องดูขอบชั้นของปูนที่เป็นลวดลายของกระถาง
เราก็พยายามอย่าไปเน้นในจุดนั้นเพราะว่าทำให้ลวดลายล้มอาจจะเวลาทำออกมาในการจะทาสีหรือตั้งโชว์ก็จะลวดลายก็จะไม่มีให้เห็นให้เด่นชัดแล้วก็การขัดก็ควรเอาขอบของแปรงลวดด้านใดด้านหนึ่งถูก็จะออกได้ง่ายขึ้นสำหรับในการขัดหน้าโฟมก็มีคอมเมนต์เข้ามาสอบถามว่าขัดเพื่ออะไรแต่บางท่านอาจจะไม่ขัดก็ได้เพราะว่าแล้วแต่ความชอบสำหรับผมก็จะขัดเพื่อจะดึงลวดลายของโพรงอากาศโดยที่ตัวกระถางก็จะออกมาไม่เหมือนกับของใครก็ความโดดเด่นของลวดลายก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัวกระถางปูนซีเมนต์โฟมการที่จะดึงหลุมอากาศหรือโพรงเราก็จะใช้แก๊สเป่าหรือบางท่านอาจจะใช้พวกที่เป็นทินเนอร์ในการทาหรือน้ำมันเบนซินนำมาทาโฟมก็จะมีการยุบตัวทำให้เกิดโพรงอากาศทำให้เกิดลวดลายแล้วก็สำหรับการเคลือบเงาครั้งนี้ผมก็ได้สั่งซื้อน้ำยาเคลือบเงาที่เป็นชนิดน้ำมาทาแล้วก็ปริมาณที่ใช้ก็ใช้ไม่มากและความแตกต่างที่การเคลือบเงาครั้งก่อนที่เป็นน้ำมันหรือมีส่วนผสมของทินเนอร์ก็จะมีความแตกต่างของเนื้อสีของตัวกระถางแล้วก็มีความเงาความเด่นชัดมากกว่าพอสูตรน้ำปูนที่จะดูดเข้าไปแล้วก็ดูดน้ำเข้าไปให้เป็นสีเดียวกันเวลาแห้งก็จะมีความสวยงามมากกว่าน้ำยาเคลือบเงาที่เป็นน้ำมันหรือมีส่วนผสมของทินเนอร์และสีครั้งนี้ก็ได้สั่งของสีประกายมุกเป็นสีพิเศษได้สั่งมาเพิ่มเติมแล้วก็ได้มาลองทำกระถางในตัวนี้ดูสำหรับการติดเทปใสเวลาสีแห้งเทปใสก็ไม่ค่อยเกาะหรือติดกับตัวกระถางที่เราเคลือบเงาดีนักในชั้นแรกผมก็ลองติดเทปใสดูเพื่อที่จะกำหนดสีตรงที่ลวดลายสำหรับสีที่ใช้ก็จะเป็นสีน้ำอะคริลิกประกายมุกกึ่งด้านแล้วก็ในการทาก็ทาง่ายแล้วก็ปริมาณก็น้อยก็เหมาะที่จะนำมาทำกระถางเผื่อท่านใดที่สนใจอยากจะทราบยี่ห้อหรือการสั่งในช่องทางใดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอมาสอบถามได้เลยครับผมก็จะได้บอกให้สำหรับการทาสีก็จะทาอยู่ที่2รอบเพื่อตัวสีจะได้มีความเข้มแล้วก็ความเด่นชัดมากขึ้นไม่เหมือนกับสีน้ำอะคริลิกเป็นสีด้านถ้าสีด้านเราก็จะใช้อยู่ที่รอบเดียวแล้วก็ความเงาของตัวสีก็จะไม่มีเหมือนชนิดที่สั่งมาในครั้งนี้สำหรับการติดเทปใสผมก็ไม่ติดเนื่องจากเนื้อเทปกาวใสไม่ค่อยจะยึดติดกับตัวกระถางก็เลยไม่ทำการติดในการระบายสีก็เลยต้องระมัดระวังในส่วนที่เป็นขอบป้องกันสีที่จะไปเลอะกันก็ทำให้เสียเวลาสักนิดหนึ่งแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานแล้วก็สรรหาอุปกรณ์ต่างๆมาแนะนำหรือมาทำให้เป็นท่านดูเป็นแนวทางเพื่อที่ท่านใดสนใจอยากจะทำใช้เองครั้งถูกแล้วก็สวยพร้อมกับประหยัด
เราสามารถที่จะกำหนดในรูปแบบตัวกระถางได้เอง แล้วก็สวยงาม พร้อมกับการสร้างอาชีพได้อีกในช่องทางสำหรับในช่วงแรกที่ผมได้บอกว่าจะบอกส่วนผสมที่ใช้แล้วก็น้ำหนักของตัวกระถางผมก็จะใช้ทรายอยู่ที่4ถ้วยปูนซีเมนต์อยู่ที่4ถ้วยแล้วโฟม6ถ้วยน้ำหนักก็จะรวมอยู่ที่ 4.7 กิโลโดยประมาณสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจที่ดีตลอดมาผมก็ขอขอบคุณทุกท่านขอบคุณครับ